ภาษาอังกฤษแบบเอี่ยงวะลุงไปพักก่อน too much สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Never Stop Learning with Em นะคะวันนี้เนี่ยอยากจะชวนทุกคนมาเรียนภาษาอังกฤษกันนะคะแล้วก็ยังเป็นภาษาอังกฤษที่เกี่ยวข้องกับอาชีพ Air Hostess ด้วยโดยเฉพาะ Air แขกหรือว่าแอร์ที่ทำงานอยู่ในสายการบินตะวันออกกลางนะคะเชื่อว่าทุกคนฟังคลิปนี้แล้วก็คงจะหัวเราะไปตามๆกันหรือว่าใครที่ใฝ่ฝันว่าฉันอยากจะไปเป็นแอร์แขกบ้างจังเลยติดตามกันเลยนะคะคลิปนี้รับรองว่าได้ความรู้แน่นอนคือเท้าความก่อนนะว่าแอมเนี่ยนะคะไปทำงานอยู่ที่สายการบินในตะวันออกกลางมาปีนี้เนี่ยก็จะครบปีที่6แล้วเนี่ยนะคะก็เจอกับอะไรที่มันแปลกๆต่างๆมากมายและโดยเฉพาะสิ่งที่หยิบยกมาพูดกันในวันนี้นะคะคือภาษาอังกฤษแบบเอี่ยงวะการที่ไปอยู่ในตะวันออกกลางซึ่งเป็นสถานที่ที่มีคนทำงานจากหลากหลายชาติเยอะมากๆแต่วันนี้ภาษาอังกฤษแบบเอี่ยงวะที่จะมาคุยกันคือภาษาอังกฤษแบบอินเดียและภาษาอังกฤษแบบอาหรับิกคำแรกเลยเวลาเราโทรไป call center หรือว่าโทรไปแบงก์แล้วเขาก็ต้องมีพนักงานรับสายใช่ไหมคะเขาก็จะถามว่าคุณชื่ออะไรเพื่อที่เขาจะให้บริการเราได้ Hi ma'am what's your good name good name คืออะไรเขาบอกว่าคำนี้เนี่ยนะคะมันแปลตรงตัวมาจากศัพท์ในภาษาฮินดีแล้วเขาก็แปลงทับมาทับศัพท์แบบนั้นเลยนะคะซึ่งในตะวันออกกลางก็เป็นที่ยอมรับกันนะไม่รู้ว่าที่อื่นเขาใช้กันบ้างหรือเปล่าอยากรู้ช่วยกรุณาบอกด้วยนะคะว่าเขามีใช้ในที่แบบส่วนอื่นๆของโลกด้วยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นนะคะน้องๆหรือว่าพี่ๆคนไหนที่จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่ตะวันออกกลางจะกลายไปเป็นแอร์แขกนะคะเวลาที่พนักงานเขาถามว่า what's your good name ก็ตอบแค่ชื่อตัวเองไปแค่นั้นแหละค่ะไม่มีอะไรยากทีนี้นะคะเวลาไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นเนี่ยเราก็ต้องนั่งแท็กซี่เดินทางไปไหนมาไหนใช่ไหมแล้วคนส่วนใหญ่ที่เป็นคนขับรถเนี่ยก็เหมือนกันก็จะเป็นชาวอินเดียทุกครั้งที่ขึ้นบนรถแท็กซี่เนี่ยนะคะก็จะมีแบบการทักทายคุยกันสนทนาเนาะพี่คนขับแท็กซี่เขาก็จะแบบชวนคุยเขาก็จะใช้คำศัพท์คำว่า too much hot the sun is too much hotนี่แบบว่าใช้มา6 ปีจนเคยชินจนคิดว่ามันถูกไปแล้วนะเอาจริงๆต้องมานั่งแบบทบทวนกันใหม่ว่า grammar จริงๆแล้ว too much บวก now นะคะเพราะฉะนั้น too much hot ไม่ได้ผิดมันต้องเป็นแบบ too much heat หรือ too hot way too hot หรืออะไรก็ว่าไปแล้วก็อีกคำหนึ่งคือจะถามว่าแบบโอ้มาจากไหนหรอออกมาจากประเทศไทยหรอโอ้ Thailand too much very good yes too much very good คืออันนี้มันก็ผิดเหมือนกันมันคือหลักการเดียวกัน too much เอาไปบวกกับคำนามนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะ express อยากจะสื่อสารว่าโอ้โหอะไรมันดีจังเลยมันแบบก็ใช้คำศัพท์คำอื่นไปว่า very good amazing wonderful อะไรแบบเนี้ยพอแล้วไม่ต้อง too much very good นะจ๊ะคำต่อไปก็ยังคงอยู่บนแท็กซี่อยู่เหมือนกันทำไม conversation กับลุงคนขับแท็กซี่มันเยอะขนาดนี้เวลาเราขึ้นไปปั๊บเราก็ไปบอกทางลุงจะไปซูเปอร์จะไปแบบอยู่ตรงสี่แยกนี้นะซูเปอร์ชื่อนี้ลุงรู้จักไหมโอเคลุงเข้าใจปะวะคือก็มีหลายครั้งที่ลุงโอเคแต่ลุงไม่เข้าใจลุงไปพักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปทักแต่ทุกคนคือน่ารักคือแกแบบพยายามจะหาเรื่องคุยพยายามจะพาไปนู่นนี่ให้มันถูกต้องเนาะต่อไปเรามาพูดถึงเรื่องอาหารการกินกันบ้างดีกว่านะคะคำศัพท์คำนี้เนี่ยเป็นคำที่ถ้าไม่ไปอยู่ที่นั่นก็ไม่รู้จักนะคือคำว่า mutton เคยเห็นกันหรือเปล่า mutton เนี่ยนะคะมันแปลว่า lamb มันคือเหมือนกันมันคือเนื้อแกะแต่ว่ามันก็เป็นเนื้อลูกแกะที่มันอายุแตกต่างกันนะคะพูดแล้วก็อยากกิน mutton biryani จังเลยแล้วก็อีกคำหนึ่งขึ้นไปบนเครื่องเจอบ่อยมากเวลามีคนมาขอชากาแฟอะไรแบบเนี้ยเขาชอบแบบร้อนจี๋เลยแบบเพิ่งต้มเสร็จยกมาจากแบบเตาควันยังพุ่งพวยอยู่อะไรแบบนี้เครื่องต้มน้ำร้อนของเรา
มันก็ต้มได้เท่านั้นแหละค่ะถามว่ามันร้อนไหมมันร้อนนะจ๊ะมันร้อนแบบลวกนะจ๊ะแต่ทุกครั้งก็จะบอกว่าขอแบบ piping hot มันมาจากคำว่า piping hot คือนึกภาพเป็นกาต้มน้ำสมัยก่อนที่มันจะมีแบบมีเขาเรียกว่าอะไรนะกระบวยปะที่เวลาแบบต้มเสร็จแล้วมันจะแบบฟูขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยคาดว่ามันมาจากคำนั้นนะคะเอาร้อนแบบให้ควันออกมาเลยอะแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นใครได้ยินคำนี้จำไว้คือเอาแบบร้อนสุดๆร้อนได้อีกแล้วทีนี้มาถึงภาษาอังกฤษแบบอาหรับิกพูดถึงวิธีการออกเสียงของชาวอาหรับิกเนี่ยนะคะเขาจะไม่มีออกเสียง P มันจะกลายเป็น B ซะมากกว่าอย่างเช่นคำว่า Pepsi เขาไม่ออกเสียง P เขาก็จะออกเสียงเป็น Bebsi with snow แล้วก็อีกคำหนึ่งคำว่าอ่านว่า park แล้วถ้าเราออกเสียงแบบที่เราทำไปเมื่อกี้กลายเป็น bark the car in the front ก็เอารถไปจอดอย่าไปเห่ารถนะจ๊ะมาถึงคำสุดท้ายลูกเรืออินเดียที่เราไปบินด้วยกันเขาชอบพูดคำว่า my pen is here only my hair is black only อะไรอย่างเงี้ยมันก็ดู make sense นิดนึงแล้วมันก็ดูไม่ make sense อีกหน่อยนึงแล้วทุกครั้งที่ไปถามว่ายูทำไมยูชอบใส่คำว่า only ไว้ท้ายประโยคไม่เคยมีใครรู้ตัวเลยว่าเอ้าทำไมใส่ only ไว้ข้างหลังหรอจริงหรอใครที่พูดภาษาฮินดีนะคะช่วยกรุณามาให้ความรู้เราหน่อยว่าทำไมมัน structure มันคือยังไงทำไมชอบเอาคำว่า only ไปไว้ท้ายประโยคเราพูดกันไปเยอะแยะมากมายนั่นนะคะภาษาอังกฤษที่แอร์แขกต้องเจอเป็นภาษาอังกฤษแบบอีหยังวะนะคะหวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็คงจะให้ความบันเทิงแล้วก็ให้ความรู้ไปพร้อมๆกันใครที่กำลังเตรียมตัวว่าฉันจะต้องไปเป็นแอร์แขกหรือว่าเพื่อนๆที่ตอนนี้ยังคงอยู่ที่โน่นนะคะก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองกันให้ดีๆด้วยผ่านพ้นโควิดไปเมื่อไหร่เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราก็จะได้กลับไปอยู่บนฟ้ากันเหมือนเดิมแล้วนะคะในระหว่างนี้นะคะก็มาใช้เวลาของตัวเองให้เป็นประโยชน์ด้วยการที่มากดไลค์page Never Stop Learning with Em และไป subscribe ช่อง YouTube ของแอมด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย โอ๊ยเล่าแล้วก็ขำ too much beautiful ไม่ได้นะจ๊ะ แล้วก็มีหลายครั้งที่ลุงไม่รู้จัก แต่ลุงก็โอเคตรงนั้นแหละดูมาเจอทำไมมันฟังแบบภาษาแบบอะไรก็ไม่รู้